วัสดีครับซีพือครับผมวันนี้เรามาถ่ายปก GQ กันเป็นยังไงบ้างวันนี้อากาศแล้วก็แฟชั่นของ C อยากจะบอกว่าวันนี้ก็ตื่นเต้นมากที่ได้ขึ้นปกนิตยสารของ GQ ครับผมรู้สึกว่าได้ถ่ายหลายลุคมากหลายสไตล์มากในวันนี้แล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่เราชอบด้วยคือคอนเซปต์ในอู่ซ่อมรถเห็นมูดแอนโทนแล้วรู้สึกว่าน่าถ่ายจะถ่ายออกมาเป็นยังไงแต่ที่รู้แน่ๆคือว่าต้องเลอะแน่ๆซึ่งเลอะจริงพอมาถึงก็เนี่ยเอาอะไรที่มันเปื้อนน้ำมันมาถูตัวอะไรเพื่อให้มันมีความสมจริงกับในความแบบคอนฟ lict กับเสื้อผ้าที่แบบว่าทางการแต่ดูเหมือนแบบเราใส่มาซ่อมรถอะไรเงี้ยก็ดูมีอะไรครับอยากรู้ตอนเด็กๆของ C ค่ะเห็นว่าเป็นหนุ่มเชียงราย ครับผมอยากรู้เป็นเด็กเชียงรายเป็นยังไงบ้างเด็กเชียงรายก็เป็นเด็กหน้าตาดีใส่ซื่อ สมัยเด็กๆหรอช่วงมหาลัยครับผมก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งครับผมจริงๆตอนนั้นเราเป็นเด็กขี้อายด้วยขี้อายไม่ได้กล้าประกวดหรือว่าเป็นเด็กข้างห้องอ่ะแต่ไม่ได้หลังห้องครับผมแต่ก็รู้จักกันหมดครับผมก็ไม่ค่อยแบบพรีเซนต์หน้าห้องเท่าไหร่หรือว่ากล้าแสดงออกเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับแบบคนรอบข้างเท่าไหร่แค่ในกลุ่มเพื่อนเท่านั้นอะไรเงี้ยคนรอบข้างเลยมองแบบเคยโดนมองว่าหยิ่งด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่ได้หยิ่งแต่เวลาเราไม่รู้จักเขาเราก็น่าเฉยๆไม่ได้แบบว่าเจอหน้าอะไรยิ้มแห่เงี้ยสมัยเรียนนะแต่ตอนนี้ก็ยิ้มง่ายขึ้นหรือคุยง่ายขึ้นครับผมอะไรใส่ดีขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มเข้ามากรุงเทพตั้งแต่ตอนไหนคะช่วงปีหนึ่งครับผมช่วงปีหนึ่งใช่ก็คือเข้ามหาวิทยาลัยจบประถมไม่ใช่ประถมสิจบมัธยมเข้ามหาลัยนะที่มอกรุงเทพครับเรียนนิเทศศาสตร์นิเทศศาสตร์โฆษณาตั้งใจเรียนคณะนี้เลยไหมคะตั้งใจเรียนคณะนี้เลยไหมตั้งใจครับผมตอนแรกคือผมไม่ได้กะสอบเลยอยากเข้ามอกรุงเทพมากตอนนั้นแบบเฮ้ยตึกเพชรว่ะเฮ้ยสวยมันมีอะไรแบบว่าน่าสนใจอยู่ใกล้พี่ด้วยพี่เรียนธรรมศาสตร์รังสิตเงี้ยเราก็อยู่มอกรุงเทพรังสิตอะไรเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่าเห็นคณะนิเทศมันดังก็เลยแบบลงโฆษณาแล้วก็เรียนโทฟิล์มมาอะไรเงี้ยมีพี่น้องกี่คนพี่สาว2 คนครับผมเป็นน้องคนเล็กสุดเป็นยังไงบ้างกับเป็นน้องคนเล็กเป็นผู้ชายด้วยเป็นยังไงบ้างจริงๆเขาบอกว่าน้องคนเล็กน้องคนสุดท้องพ่อแม่ตามใจซึ่งจริง เรื่องจริงเพราะว่าบ้านผมอ่ะคือพี่สาว2 คนอยู่ธรรมศาสตร์รังสิตทั้งคู่เลยครับผมเขาก็จะได้เงินมาจำนวนเท่านี้สมมติ 20,000เขาก็ต้องบริหารในเดือนนี้20,000แต่ผมก็ได้เท่ากัน 20,000แต่ผมอ่ะใช้ไม่พอก็ขอเพิ่มอะไรเงี้ยจนแบบว่าก็ส่วนใหญ่ก็ขอเพิ่มเกือบทุกเดือนฮะแต่ก็ไม่ได้เพิ่มมากมาย 3,000 บ้าง 5,000 บ้าง1,000 บ้างอะไรเงี้ยแต่ขอเกือบทุกเดือนฮะจนแบบว่าแม่แซวแล้วก็พี่ก็แซวอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติแบบว่าเราต้องแบบมีวินัยในการใช้เงินด้วยอะไรเงี้ยครับผมแต่หลังๆมาก็เริ่มขอน้อยก็เริ่มปรับมากขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่ามหาลัยอ่ะตอนเข้าไปอ่ะมันคือจุดเปลี่ยนชีวิตหลายอย่างเลยครับเพราะเราเป็นคนเชียงรายด้วยเราเข้ามาเมืองกรุงเราได้เห็นแสงสีเสียงเห็นกลุ่มเพื่อนเห็นสังคมใหม่ๆเห็นแบบโอ้โหเยอะมากเลยเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าใช้เงินเยอะเพราะคุมไม่อยู่โอ้ยใช้เยอะมากไปเที่ยวด้วยเล่นเกมด้วยกินเยอะด้วยผมอะไรเงี้ยซีคิดว่าเมื่อกี้บอกเป็นจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างอันที่เด่นชัดที่สุดจากเด็กที่มาจากเชียงรายแล้วเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยอะไรที่ซีมองว่าโหเปลี่ยนซีไปเลยอ่ะที่เปลี่ยนไปเลยผมรู้สึกว่าความตั้งใจเรียนเพราะเรารู้สึกว่าตอนมัธยมเนี่ยครับผมมีคนแบบช่วยกันเรียนเพื่อนช่วยกันเรียนเงี้ยแต่ตอนนี้เราเข้ามาเหมือนตัวคนเดียวเราต้องมามีปฏิสัมพันธ์หรือว่าการเปิดใจมากขึ้นในการรู้จักเพื่อนนู้นเพื่อนนี้เรามีเพื่อนหลายประเภทมากอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าตั้งใจเรียนมากขึ้นแต่เป็นเด็กกิจกรรมเพราะว่าเป็นหลีดนิเทศฮะจุดเปลี่ยนอีกอันนึงที่ทำให้ผมรู้สึกโตขึ้นคือผมได้มีโอกาสได้เป็นเฮดลีดนิเทศหมายถึงผู้นำเชียร์เป็นคนสั่งลีดพร้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้แบบได้แชมป์มาไหมนะได้สิจำไม่ได้แล้วนาน คือเราปี1มันเหนื่อยแค่กายอ่ะมันจะเป็นระบบครอบครัวเลยแบบปี2รุ่นพี่โตมาเทรนมาฝึกมาสัมภาษณ์มานู่นนี่นั่นมาพอเข้ามาแล้วเลือกคัดเฮดลีดแล้วก็ต้องดูแลทุกคนต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นทำโทษแบบความโทษรวมก็ต้องแบบว่ามีในรวมอะไรเนี่ยช่วยกันแบบว่ามันทำงานเป็นทีมอะไรเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่าโตกับสิ่งนั้นแล้วก็ได้แบบว่าอะไรหลายอย่างมากในการทำงานด้วยหรือว่ารองรับความกดดันในช่วงปี1คือจากเด็กที่แบบว่าดูเงียบๆไม่ค่อยพูดกับใครกลายมาเป็นเด็กกิจกรรมตอนนั้นแสดงว่าเราก็รู้สึกสนุกกับการที่ได้เรียนแล้วมีเพื่อนใหม่เยอะใช่ไหมคะผมรู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้เจอแบบคนใหม่ๆหรือกลุ่มสังคมใหม่ๆหรือเพื่อนกลุ่มงานใหม่ๆกับปัจจุบันที่เราเจอกลุ่มงานเราเจอหลายคนทำงานเราเจอหลายฝ่ายมากอะไรเงี้ยจริงๆผมอยากเป็นเบื้องหลัง
อยากเป็นผู้กำกับอยากลองทำอะไรที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยแต่ตอนนี้ทำเบื้องหน้าได้ก็ทำไปก่อนอะไรเงี้ยครับผม เมื่อกี้บอกว่าพอได้ทำเบื้องหน้าแล้วเข้ามาทำเบื้องหน้าได้ไงคะ เข้ามาทำเบื้องหน้าได้ยังไงสั้นๆเลยตอนนั้นเราเริ่มมาจากอินฟลูเอนเซอร์เรามีเพื่อนคนหนึ่งชื่อแม็กคนเนี้ยอยู่ในเพจดูมันดีพอตอนนั้นมี4คนแล้วผมบอกเห็นเขาเที่ยวกันสนุกมากกับกลุ่มเพื่อนทำคลิปออกมาท่องเที่ยวมันเป็นยุคแรกเลยฮะที่ทำคลิปท่องเที่ยวแล้วก็ไปสนุกกันกินฟรีอยู่ฟรีแบบอยู่ดีอ่ะช่วงนั้นเราก็หาเงินยังไม่ได้อย่างเงี้ยแบบเฮ้ยมึงถ้าเขาต้องการคนเพิ่มอ่ะฝากแอดเข้าไปหน่อยแล้วจนแบบว่าพี่ออฟก็คือเป็นคนเจ้าของเพจหรือผู้จัดการผมในปัจจุบันเนี่ยครับผมก็ได้ติดต่อเข้ามาแล้วก็ให้ส่งคลิปตลกจากทางบ้านผมอยู่เชียงรายส่งคลิปตลกอะไรก็ได้ถ่ายอะไรก็ได้แบบครีเอทเอาเองเลยแล้วก็ถ่ายวิดีโอง่ายๆทำตลกพูดอะไรจำไม่ได้ละเล่นกับหมาอะไรเงี้ยง่ายๆแล้วก็ส่งคลิปไปจนเขานัดคุยที่กรุงเทพครับผมก็เลยได้เข้ามาเป็นคนที่5อะไรเงี้ยครับผม ชื่อเพจอะไรนะคะ ดูมันดิครับผม ดูมันดี ใช่ พี่ว่าน่าจะเคยดูนะ ดูมันดิฮะที่ออนเซ็นกันเมื่อก่อนที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยฮะไปทำคลิปท่องเที่ยว สนุกไหมคะ จุดเกิดตอนนั้น พอ สนุก เข้าไปรวมกลุ่มกับเขา สนุกแค่วันแรกวันหลังก็สนุกแต่เรารู้สึกว่ามันก็คือการทำงานอะพออยู่ไปมามันคือการทำงาน แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าธรรมชาติของแต่ละคนคือเราไม่ได้มีสคริปต์เรามีแค่เฮดว่าตรงนี้เราจะทำอะไรเรามาทำตรงนี้ทำอะไรนอกนั้นฟรีสไตล์ตามนิสัยผมเลย ตอนนั้นเลยพูดไม่เก่งเหมือนกัน ก็เลยต้องปรับตัวเยอะมาก เราไม่ได้พูดเก่งจนทุกคนก็ช่วย สมมติเราพูดไม่เก่งเขาก็จะส่งมาให้ผม มันก็จะเป็นฟรีสไตล์ของเราในความธรรมชาติอะไรเงี้ยค่อยๆปรับตัวเข้ามาอะไรเงี้ยครับผม แล้วจากนั้นนะคะ จากนั้นพี่ออฟก็รู้สึกว่าอยากทำซีรีส์ฮะก็มีซีรีส์เรื่องแรกไปแล้วก็พอเรื่องแรกจบเราก็มีเรื่อง2เรื่อง3ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ รู้สึกไงบ้างกับการที่แบบว่า พอเราได้มาอยู่กลุ่มเป็นแบบสายท่องเที่ยวแล้ว พอมาเล่นซีรีส์เขาเรียกว่าก้าวสู่การเป็นนักแสดง จริงๆผมอยากเป็นนักแสดงตั้งแต่ตอนสมัยเรียนแล้วครับแต่ไม่ได้มีแบบว่าต้องการสูงแต่อยากลองอะไรเงี้ยท้าทายดีอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นมีความฝันว่าอยากเห็นเราอยู่ในจอทีวีใหญ่ๆเฮ้ยหล่อดีว่ะตอนนั้นดูณเดชน์ย่าไอดอลอะไรเงี้ยมันเจ๋งดีว่าเฮ้ยเขาแสดงดีอยากเป็นบ้างเห็นในทีวีใหญ่เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีโอกาสเล่นก็รู้สึกสนุกแล้วรู้สึกท้าทายมีอะไรใหม่ๆเหมือนเจอเรื่องใหม่ก็เหมือนเข้าโรงเรียนเริ่มต้นจากศูนย์ก็ทำแบบต้องทำการบ้านเยอะอะไรเงี้ยครับผมแต่เรารู้สึกได้เปรียบจากการที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ผ่านงานอีเวนต์มาเยอะมากเจอผู้คนมาเยอะมากมาตอนนั้นก่อนที่จะมีซีรีส์เรื่องแรกเนี่ยมัน3-4 ปีได้ครับผมแล้วก็มีซีรีส์เรื่องแรกจนเราได้ทำงานในวงการมาระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เคยแสดงมันก็เลยทำให้เรารู้สึกกล้าแสดงออกมากขึ้นเพราะเราอยู่หน้ากล้องอะไรเงี้ยครับผมหลังจากนั้นก็ enjoy มีโอกาสมากขึ้นก็รับมาได้เรียนรู้มากขึ้นได้ถ่ายแบบมากขึ้นถ่ายโฆษณาได้ถ่ายซีรีส์มากขึ้นได้เจอนักแสดงที่เป็นนักแสดงจริงๆมากขึ้นสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบเยอะมาก แล้วกับชื่อเสียงที่เข้ามาสำหรับความเป็นซีมีคู่ที่แสดงร่วมกันก็คือนูนิว ตอนนั้นรู้สึกไหมว่าเฮ้ยเราอะมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เอาจริงตั้งแต่เรื่องแรกเลยฮะเรารู้สึกว่ามีโอกาสได้มีคนติดตามเยอะมาก เรารู้สึกว่าไม่มากก็น้อยตอนนั้นเรารู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เราแล้วอะตอนนั้นเราไม่ค่อยแบบไม่รู้ว่าตัวเองมีแฟนคลับอะเราแค่คิดว่ามีแฟนคลับเราก็ดีใจแล้ว เรารู้สึกว่ามีเป็นโอกาสอันสั้นมากที่เรามีชื่อเสียงและมีคนติดตามผลงานและคนซัพพอร์ตเยอะขนาดเนี้ยใช่แล้วเราย้อนกลับไปกับเพื่อนในวงการที่รู้จักมาหลายคนอยู่กันนานมากเลยนะกว่าจะมาถึงจุดนี้แล้วเรารู้สึกว่าพาร์ทเนอร์หนูเองก็ดีด้วยคู่เราก็ดีด้วยตัวเราก็แบบก็ต่อสู้มาเนาะอะไรเงี้ยแล้วมีแฟนคลับมาแบบคอยซัพพอร์ตก็ดีใจมากๆครับที่มีทุกวันนี้ซึ่งมันก็ตื่นเต้นท้าทายเสมอมันเจอสิ่งใหม่เยอะตลอดเวลามีอะไรน่าทำตลอดเวลาแต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราประทับใจในตัวซีคือการเป็นนักร้อง ประทับใจเหรอ ประทับใจซี ก็ประทับใจเต็มเหมือนกันครับเพราะว่าเมื่อก่อนรู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกร้องเพลงไม่ค่อยมั่นใจซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่นะความไม่มั่นใจนะแต่แฟนคลับทุกคนก็บอกว่าหนูก็บอกว่าให้มั่นใจได้แล้วคนเราก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไม่จำเป็นต้องร้องเพราะหรือว่าเป็นศิลปินจริงๆแต่เรารู้สึกว่าถ้าอยากลองทำอะไรใหม่หรือการร้องเนี่ยรู้สึกสนุกเอนจอยมันก็สนุกดีครับผมก็เลยได้ฝึกร้องมาตั้งแต่มีโคเวอร์มาได้มีซิงเกิลตัวเองได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตแฟนมีตต่างประเทศหลายที่อะไรเงี้ยเราก็จอยมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ คือพี่อะรู้สึกว่าชอบตั้งแต่ตอนที่เราอะชอบเอาเพลงของรุ่นพี่ต่างๆอะมาโคเวอร์ไม่ว่าจะเป็นวงพอชใช่ไหมคะหรือเป็น ใช่ พี่ออฟอะไรประมาณเนี้ย ใช่ ซึ่ง ใช่ ค่อนข้างยากนะ ก็ลองสไตล์เราดีกว่า โอ้ย แต่ละคนมันมี ค่ เท อ คนิคที่ต่างกัน อ่าฮะเราจะเป็นนักแสดงมาเป็นศิลปินนักร้องละการมีคอนเสิร์ตของตัวเองอะ
โอ้ รู้สึกว่ามันก็ยิ่งใหญ่มาก ตอนนั้น เครียดเลย ตัว ครับ ยังไงบ้าง โอ้โหถ้าให้เรายาวเอาสั้นๆเลย เออ ตอนนั้นรู้สึก สั้นๆ เครียดมากครับผมเพราะว่าครั้งแรกด้วยเนาะเราไม่เคยคิดว่าเราเป็นคนที่ร้องเพลงเก่ง ไม่คิดว่าเราเต้นเก่งด้วย ซึ่งมันก็จริงแต่เราก็สามารถฝึกได้เราทำได้แหละ เพราะว่าเป็นโอกาสได้อะไรหลายอย่างมาก ฝึกความอดทน ฝึกมีการมีวินัย แล้วก็การเต้นการร้องหรือทุกอย่างในการโชว์ซึ่งเกิดมาชื่อคอนเสิร์ตว่าซีมีโชว์อย่างเงี้ยครับผมได้เลือกเพลงได้รู้จักอะไรหลายอย่างมากๆครับผมแล้วก็สิ่งหนึ่งเรารู้สึกที่มีกำลังใจทำคอนเสิร์ตเนี้ยขึ้นมาคือเรารู้สึกอยากตอบแทนแฟนคลับทุกคนที่แบบว่าคอยซัพพอร์ตเรา แล้วก็เป็นสิ่งใหม่ที่ท้าทายกับเราด้วย ถ้าเราก้าวมันผ่านได้เราก็รู้สึกข้ามขีดจำกัดอะไรบางอย่างของเราได้ ก็สนุกและเป็นประสบการณ์แบบยิ่งใหญ่มากทุกวันนี้ยังจำแบบไม่เคยลืมจำแบบช่วงที่ผ่านนอนละเมอร้องเพลงทุกวันตอนตื่นเช้ามาอาบน้ำก่อนนอนละเมออย่างเงี้ยตื่นมาแบบเคยรู้สึกว่าละเมอตื่นมาแบบสลืมสลือร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนมีงานก็ต้องเอาหูฟังมาเพราะเพลงมันเยอะมากอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่โอ้โหน้ำตาไหลอยู่ ตอนที่เป็นเด็กนักเรียนอยู่ที่เชียงรายที่บอกว่าอยากเป็นแบบอยากเห็นเราบนหน้าจอทีวี หรืออยากเห็นเราตามแบบว่าเป็นนักแสดงนักร้องอะไรต่างๆเนี่ยเคยคิดไหมว่าโหมันยากนะกว่าจะมาถึงจุดนี้ ยากผมว่ายาก แต่ถ้าสำหรับใครที่ดูก็รู้สึกว่ามันไม่อยากให้คิดว่ายากถ้าเรามีกำแพงกั้นอ่ะมันจะปิดกั้นบางอย่าง แต่มันจะมีความคิดในช่วงนั้นอยู่แล้ว แต่เราต้องเชื่อว่าเราทำได้ คือตอนนั้นผมตั้ง mindset เลยว่าคอนเสิร์ตเนี้ยจะเป็นตัวเอง เราจะเป็นเราจะไม่เป็นเหมือนใคร แล้วเรารู้สึกว่าอันไหนพลาดมันก็พลาดเป็นเราให้เต็มที่แล้วสนุกให้มันเต็มที่ แล้วก็แสดงแบบรอยยิ้มความสุขแบบแผ่ให้เต็มที่ เราไม่อยากมาเครียดกดดัน แต่แฟลชแบ็กกลับมามันมีความรู้สึกนั้นอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องธรรมชาติสมมติมานั่งคิดดีๆนะสมมติถ้าเราไม่มีสิ่งนั้นอยู่ในหัว หรือการขึ้นเวทีร้องอีเวนท์ทุกวันนี้ผมยังตื่นเต้นเลยผมว่ามันคือมนุษย์อะถ้ามันไม่มีอะผมว่ารู้สึกว่ามันไม่น่าจะสนุกมันน่าจะเฉื่อยชา มันไม่น่าจะมีอะไรท้าทายในชีวิตอีกแล้วยังตื่นเต้นเลยทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการแสดงเจอคนใหม่เข้ากับคนใหม่เข้าในเซตกับคนใหม่อะไรเงี้ยหรือว่าการร้องเพลงขึ้นงานอีเวนท์ทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับ